ตังเกียเข้าไปที่เวียดนามคุ้นไหมคะคุ้นค่ะเหมือนยาหงีเลยเนาะเหมือนยาหงีเลยเขาบอกว่าอย่างน้อยที่สุดถ้ามันไม่ส่งผลกระทบมากกับไทยแต่ร่องมรสุมที่จะกระทบแปลว่าคุณผู้ชมคะ21ถึง23ไปจนถึง28กันยายนคุณผู้ชมเห็นที่เรามาร์คให้ไหมระวังเลยค่ะฝนจะตกซ้ำทั้งเหนือและอีสานเชียงรายแม่สายเลยหนองคายบึงกาฬเตรียมรับมือให้ดีๆค่ะยกของขึ้นสู่ที่สูงไว้ก่อนภาวนาแค่ให้ไอ้เจ้าว่าที่พายุที่เขาตั้งชื่อว่าที่พายุซูริกเนี่ยนะมันยังไม่มีชื่อนะขอให้มันสลายหายไปถ้ามันก่อตัวเหมือนยาหงีนะเครียดแทน